ศึกชิงอำนาจเยอรมนีส่อสหภาพยุโรปแตกโบ๊ะสื่อเยอรมนีรายงานว่าผลจากการล่มสลายของรัฐบาลเยอรมนีพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากความขัดแย้งเรื่องงบประมาณที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าถดถอยจากตกหล่มสงครามยูเครนพลังงานแพงขึ้นหลายเท่าตัวต้นทุนการผลิตไฟฟ้าของเยอรมนี 0.41 ยูโรต่อกิโลวัตต์หรือราว15 บาทต่อหน่วยสูงที่สุดในยุโรปเมื่อบวกราคาขายภาษีค่าบริหารจัดการแล้วขายไฟฟ้าให้ประชาชนจะมีราคาต่อหน่วยแพงขึ้นกว่านี้อีกซ้ำร้ายระบบพลังงานหมุนเวียนสีเขียวกังหันลมก็ไม่สม่ำเสมอแผงโซล่าเซลล์ก็แสงแดดน้อยหรือมืดครึ้มในบางช่วงเยอรมนีต้องย้อนถอยหลังไปยุคเก่าใช้พลังงานจากถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า 27% มลพิษคาร์บอนหนักมากกว่าก๊าซส่งผลให้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP เยอรมนีติดลบต่ำกว่า 0% ติดต่อกันมา 2 ปีและคาดว่าปี 2568 ก็จะติดลบ 0.1% ปี 2567 ที่ผ่านมาบริษัทเยอรมนียื่นล้มละลายกว่า 22,000 แห่งบุคคลล้มละลายกว่า 71,000 รายตกงานเพิ่ม 20,000 รายต่อเดือนว่างงานสะสม 3 ล้านคนการจัดเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ผลโพลล่าสุดพรรคฝ่ายค้านทั้งสองพรรคมีแนวโน้มที่จะได้รับคะแนนเสียงสูงสุดตามมาด้วยพรรคฝ่ายรัฐบาล2 พรรคและพรรคเล็กตัวแปรอีก1 พรรคคาดว่าพรรคแนวเสรีนิยมสุดโต่งและพรรคตั้งใหม่จะมีแนวโน้มได้คะแนนเสียงต่ำกว่า 5% ซึ่งจะไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้ตัวแทนจึงจะมี5 พรรคได้ที่นั่งสมาชิกสภาและจับขั้วเจรจาตั้งรัฐบาลผสมประเมินว่าถ้าออกมาแนวแรกพรรคร่วมรัฐบาลเยอรมนีชุดเดิมบวก1 พรรคฝ่ายค้านใหญ่ก็จะขัดแย้งสงครามการค้ากับสหรัฐฝ่ายอนุรักษ์นิยมคาดว่าอัตรา GDP เยอรมนีจะถดถอยเป็นติดลบ 1.1% อาการทางเศรษฐกิจจะหนักกว่าช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2เสี่ยงสูงลุกลามต้มยำกุ้งไปทั่วสหภาพยุโรปถ้าออกมาแนวทางที่ 2หัวหน้าพรรค AFD ฝ่ายค้านสายอนุรักษ์นิยมประกาศว่าหากได้เข้าร่วมรัฐบาลจะผลักดันการลงประชามติออกจากสหภาพยุโรปที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วกับสหราชอาณาจักรที่ทำประชามติออกจาก EU ไปเมื่อปี 2562 จะเป็นผลดีต่อเยอรมนีชาติเศรษฐกิจกว่า 4 ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีใหญ่ที่สุดใน EU ที่จะยูเทิร์นกลับไปใช้เงินสกุลประจำชาติตนเองแต่จะกลายเป็นผลร้ายโดมิโนพังทลายของเงินสกุลยูโรส่งผลทางบวกกับสหรัฐที่สามารถสลายสกุลเงินคู่แข่งของดอลลาร์มีรายงานว่าสหรัฐเจรจาขอให้รัสเซียช่วยลดการส่งออกก๊าซไปยังสหภาพยุโรปเอื้อการขายก๊าซของสหรัฐที่มีราคาแพงกว่าบีบยุโรปให้ลดความสามารถในการแข่งขันหมดแรงในการสนับสนุนเงินและอาวุธยื้อสงครามยูเครนต่อไปประจวบกับสหรัฐสั่งถอนทหาร 20,000 นายออกจากใจกลางยุโรปเป้าหลักคือฐานทัพที่โคโซโวย้ายไปทางเอเชียตะวันออกดังนั้นไม่ว่าผลเลือกตั้งเยอรมนีจะออกมาแบบใดซ้ายหรือขวาเมื่อบวกกับผลการเลือกตั้งครั้งใหม่ของโรมาเนียในเดือนพฤษภาคม 2568 จากปัญหาความขัดแย้งแย่งชิงอำนาจก็ล้วนเป็นสัญญาณการล่มสลายครั้งใหญ่ของสหภาพยุโรปและสกุลเงินยูโรตลาดทุนจะสะเทือนดั่งแผ่นดินไหวนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป